การสอนเชิงพุทธส่งเสริมให้เด็กๆนั่งสมาธิรับจากทั้งนักเรียนและผู้ปกครองในเชิงบวกดีมากเลยนะครูวิน 좋은 교육 컨텐츠로 칭찬을 받는 윈 선생. ใครมีเรื่องอะไรอีกไหม ดิฉันอยากนำเสนอโครงการเรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกต้อง 여성 선생 말리의 프로젝트는 ว่าไอเดียน่ารังเกียจเนี้ยจะมาจากความคิดของผู้ 개무시당합니다. สิ่งที่คุณเสนอจะทำให้นักเรียนหมกมุ่นแต่เรื่องทางเพศ 가장 순결한 학교에서 여선생의 아이디어는 난잡하다고 하죠. 그리고 이 학교에 สวัสดีค่ะนันโนนะคะ 난노가 전어겁니다. ช่วง2 อาทิตย์นี้ครูวินจะมาเป็นครูประจำชั้นแทนครูนะ ผมขอเวลาครูมิสักครู่นะครับ ได้ค่ะ 윈 선생은 요가 컨텐츠를 도울 학생을 뽑고 한 여학생과 난노가 지원하죠. มีคนอื่นอีกไหมครับ เหมยล่ะคราวที่แล้วก็เห็นไปช่วยครูวินเขาถ่ายวิดีโอ 하지만 메이는 꺼림칙한 표정을 짓고 거절합니다. ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว2 คนไปเจอครูหลังเลิกเรียนที่ห้องโสดนะโอเคนะครับ ค่ะ 가정에 충실한 윈 선생, 그에게는 딸 외우가 있죠. 다음날 방과 후 นันโนไปกันยังเดี๋ยวครูวินรอ 할 말이 있어 보이는 메이. ครูวินฝากนันโนมาบอกอะว่าวันเนี้ยแคนเซิลการถ่ายวิดีโอไปก่อน 다시 메이의 말을 들으려고 하는데 เหมยมีอะไรนะเปล่าอะ메이는 그냥 가버리죠. สวัสดีค่ะครูวิน 난노는 같이 촬영하는 친구의 거짓말을 치고 윈에게 왔습니다. อิงไม่ค่อยสบายอะค่ะ 난노는 윈과 단둘이 촬영을 하는데 เริ่มเลยนะเนาะ 과도한 스킨십을 하고 พรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะ 난노와 잔 윈 선생. เข้ามาเลยจ้ะเหมย 메이는 말리 선생에게 찾아왔고 ไม่ต้องกังวลด้วย เพื่อนเหมยท้องอะค่ะ 누가 봐도 자신인 상황. เพื่อนเหมยเขาได้บอกกับพ่อแม่หรือเปล่า ยังค่ะยังไม่ได้บอก พ่อเด็กรู้เรื่องหรือเปล่า 심지어 아이의 아빠는 낙태를 권했었고 แล้วเพื่อนเหมยอยากทำอย่างนั้นไหม พอที่จะรู้จักที่ทำแท้งไหมคะ 이미 말리는 눈치를 챘죠. ถ้ามันจำเป็นจริงๆครูก็พาเธอไปได้นะ ไม่ใช่เหมยนะคะ 수치심에 도망칩니다. ที่เหมยต้องไป 난노가 메이에게 병원을 소개시켜주기로 하죠. นันโนพาไปได้นะ งั้นน้องอิงเดี๋ยวเย็นนี้ครูขอแคนเซิล 요가 촬영은 취소됐지만 윈은 다시 난노만 따로 부르고 윈은 난노와의 동영상을 보여주면서 그녀를 협박합니다. ครูวินคะครูวินมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะครูวินไม่กลัวผลของสิ่งที่ครูวินทำหรอคะ เธออยากรู้ไหมว่าอะไรคือผลของสิ่งที่ครูทำถ้าคลิปพวกนี้หลุดออกไปเนี่ยชีวิตเธอจะเป็นยังไง 윈은 집에 돌아오고 วันเป็นอะไรหรือเปล่า 윈의 부인은 그에게 핸드폰을 주죠. เด็กที่ชื่อแนนโนอะค่ะเอามาคืนให้ เด็กคนนั้นกลับไปแล้วใช่ไหม ยายแววลากขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ 난노는 윈의 딸 외우와 함께 있죠. 불길하다고 생각하는 윈, 심지어 함께 밥까지 먹는데 หนูนี่เองที่ช่วยงานวิดีโอวิน รูปร่างหนูดีมากเลยนะ เหมาะที่จะเล่นโยคะอะ ไว้ถ้าวันไหนว่างๆก็มาเล่นด้วยกันสิคะ3 คนสนุกดีออก 심지어 윈의 부인은 난노에게 외우의 과외를 부탁하죠. ยินดีเลยค่ะ ยังไงโทรนัดนันโนอีกทีแล้วกันนะคะ 난노는 ครูวินมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ 윈이 한 협박을 녹음해 놨었고 เธอคงไม่อยากให้ครูปล่อยคลิปมั้ง 윈은 급하게 학교로 가지만 อิงวันนี้นายโน้ตใหม่ไม่มาเหรอ 난노와 메이는 결석했습니다. 바로 윈은 전화하는데 สวัสดีค่ะครูวิน ว่าฉันเก็บคลิปของเธอเอาไว้แล้วถ้าฉันเอาออกมาปล่อยเมื่อไหร่อ่ะ เข้าใจค่ะ เธอต้องเลิกยุ่งกับครอบครัวฉันเด็ดขาดนะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจค่ะ 의외로 윈의 요구에 순순히 따르는 난노. เธอต้องระวังตัวให้มากๆนะกับคนแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงนันโนหรอกเหมย 메이와 난노는 병원에 왔고 เหมยถ้าตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะ เราดีใจนะที่ได้มาบ้านแวววันเนี้ย 한편 남자친구와 단둘이 집에 있는 외우. พี่นันโนพอดีว่าประตูหน้าบ้านมันล็อกอะแล้ววันนี้น้องๆอยากจะออกไปเรียนนอกสถานที่กันไหม 난노는 외우와 그녀의 남자친구를 다른 곳으로 데려가고 สงสัยพี่นันโนต้องออกไปทำธุระข้างนอกก่อน 윈 선생의 전화를 받고 단둘이 있게 만들죠. น้องแววขอยืมมือถือหน่อย 난노는 외우의 핸드폰까지 가져갑니다. เราจะทำอะไรกันดีอะ ใช่ 윈은 난노에게 전화하고
สวัสดีค่ะครูวิน เธอกล้าลองดีกับฉันใช่ไหมคิดว่าฉันไม่กล้าปล่อยคลิปอ่ะ 또 저질스러운 협박을 합니다. ฉันให้เวลาเธอ15 นาที ถ้าเธอมาไม่ถึงเนี่ยฉันปล่อยคลิปแน่ 난노는 여유롭게 방에 설치해 놓은 카메라로 외우를 보죠. ครูวินคะ พอดีประตูโรงเรียนมันปิด ก็ได้ 문을 열어주러 가는데 난노의 말과 다르게 문은 닫혀있지 않습니다. 잘못된 걸 직감한 윈. สวัสดีค่ะครูวิน ขึ้นไปทำไม คอมในห้องเนี้ยมีโฟลเดอร์ที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลย 컴퓨터에는 무수히 많은 윈의 반응이 있었죠. 비밀번호는 걸려져 있었지만 โนก็มีรีวิวให้ครูวินดูเหมือนกันนะคะ 난노가 보여준 건 มีถูกไหม 외우와 남자친구의 실시간 영상이었죠. 윈은 전화를 하지만 สวัสดีค่ะคุณพ่อ น้องว่ากำลังติวหนังสืออยู่ 난노가 외우의 핸드폰을 가져갔었죠. 난노에게 가려고 하지만 문은 막혀 있고 ตอนนี้น้องแววอยู่ที่ไหน ลูกกูอยู่ไหน กูถามว่าลูกกูอยู่ไหน ครูวินต้องพยายามมากกว่านี้หน่อยนะคะ ลงไปกราบอะไรแบบนี้ค่ะ 무릎을 꿇자 ลูกกูอยู่ไหน 비웃는 난노. 그리고 컴퓨터의 비밀번호를 대신 알려달라고 하죠. 급하게 윈은 외우를 찾으러 가고 그 사이 난노는 그의 만행을 복사합니다. 그리고 외우의 남자친구에게 온 문자. ใครส่งอะไรมากิ๊กเหรอ อะไรดี มีอะไร ไม่มีอะไร 바로 윈의 만행이었죠. 난노는 여기서 멈추지 않고 윈의 부인에게까지 연락하고 뒤늦게 외우는 윈에게 난노가 보낸 걸 알려줍니다. แล้วเขาหยุดเดี๋ยวนี้ กูแม่งไม่น่าเกิดแบบลูกมึงเลย 외우는 차에 치여버리고 แล้ว 그대로 죽어버립니다. จะดีเหรอคะ ครูมาลีคะสำหรับความห่วงใยที่มีให้เหมย 메이는 학교를 그만두기로 하죠. 말리 선생에게 모든 걸 알리고요. 그리고 다음날 심지어 학교 교장까지 쓰레기였죠. 다음 학교로 전학 온 난노. เด็กใหม่มาเว้ยห้องบี 난노의 외모는 남학생들을 부르기 충분했고 ไปดิ ไปแล้วต่อเลยล่ะ ตอนเนี้ยคนอื่นอ่ะไม่สำคัญแล้วเว้ย ใครจะบอก 난노의 짝 이띠은 농구부 중 한 명을 좋아하고 있었죠. ก็หล่อดีอะนะ เต็มเต็ม ให้ติมเหรอ 농구부 혹은 이띠을 시켜 선물을 난노에게 전하라고 하는데 หกฝากมาให้เธออะ ไอติมกินเถอะนาโนไม่ชอบอ่ะ 이띠은 난노에게 묘한 질투를 느낍니다. ไฮ 혹은 이번에 표를 주고 집 파티에 초대하려고 하죠. 물론 난노도 데려오라고 이띠과 떼우에게 시킵니다. งั้นถ้าเกิดว่าแนนโนไม่ไปอะจะมอมเล่าพวกฉันเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เอาคืนไปเลย อยากชวนก็ไปชวนเองสิ 이띠과 떼우는 거절하고 ที่คนเข้าหาเราเพราะว่าแนนโนอะ สวัสดีจ้ะเต้าไอติม 혹은 난노에게 꽃을 선물해줍니다. 더 짜증이 난 이띠. 모두가 뒤에서 난노를 욕하죠. มีอะไรอะมันมีร้านขนมเปิด แต้วจ๋า ว่างปะ 그리고 떼우가 좋아하는 농구부 학생인 능은 그녀에게 공부를 알려달라고 하는데 เร็วๆเลย ได้ปะเนี่ย 떼우는 열심히 가르쳐주지만 그의 시선은 ถ้าแกทำได้อะมันก็คือ 난노에게 가 있죠. คนใช่ไหมก็เป็น3อีกคูณ3y พอมัน 44.3 มาแกก็ 떼우는 화장실로 가서 집을 짜죠. นี่มึงยังชอบไอ้หนึ่งอยู่เหรอวะ 오랫동안 능을 짝사랑했던 떼우. ถ้าร้องไห้เสร็จก็ออกมาแล้วกันนะ 다 울고 난 뒤
떼우는 결정하죠. เราไปดูคอนเสิร์ตกัน จริงๆ กูก็อยากดูวงนี้มาตั้งนานละ 혹의 집에 난노를 초대하고 함께 술을 마시죠. ทำไมนาโนคอแข็งยังอะแล้วเหรอ 불순한 목적으로 난노에게 술을 마시게 하지만 ทำไมแนนโนไม่เห็นเมาเลยวะ 난노는 너무 멀쩡합니다. 비열한 술을 쓰죠. มึงไปเอามาจากไหนวะ 엄마의 수면제를 가져온 이띵 몰래 난노의 잔에 수면제를 넣고 바로 난노는 뻗어버립니다. 난노를 침실로 데려가고 그녀를 눕히는데 ไม่คิดจะขอเหรอ เราไม่ได้ตั้งใจอะ 수면제를 허용량보다 훨씬 더 많이 넣었지만 난노는 멀쩡하게 일어나고 ไม่ต้องแอบฟังก็ได้นะเต้าโกรธแนนโนขนาดนั้นเลยเหรอ 혹은 그냥 난노를 덮쳐버립니다. 하지만 난노는 죽어버렸죠. ถ้าเรื่องนี้แดงอะเราถูกไล่ออกแน่ เราต้องเอาศพไปฝัง 이들은 난노의 시체를 유기하기로 결정합니다. 이제 덮으려고 하는데 이러다 버린 난노. 꺼내자는 의견과 완전히 덮어야 한다는 의견이 갈리지만 결국 덮어버립니다. เราขอโทษนะนาโนโอ้โหเสียเราอะ เราขอโทษนะแนนโน 잠깐 사과한 뒤 멀쩡히 학교로 가는데 ขอโทษค่ะ 난노가 와버렸습니다. เต้าเต็มไม่คิดจะปลุกแนนโนเลยนะ มันจะรู้เรื่องเมื่อคืนหรือเปล่าวะมึง นี่หน้าซีดๆกันนะ 혹은 집에서 다 같이 대책 회의를 하기로 하는데 กูไม่อยากยุ่งกับเรื่องเฮี้ยนี่แล้ว ถ้าพวกมึงจะฆ่าคนเพิ่มอีกอะก็เรื่องของพวกมึง 어찌됐던 한 번 더 죽이자고 합니다. 새로운 난노가 비밀을 알고 있기 때문. 그리고 때마침 난노가 도착하죠. เธอมาทำอะไรที่นี่ ลืมเรื่องเมื่อคืนไปแล้วเหรอล้อเล่นนะแนนโนลืมมือถือไว้อะสงสัยจะอยู่บนห้อง6 자신이 죽었던 침대에 눕는 난노. มานี่ไหมจะเริ่มลึกความหลังกันหน่อยไงหรือกะจะฟันเราทิ้ง 난노의 핸드폰은 침대에 있었고 มีคลิปเด็ดด้วย มีอะไรกับนาโนได้ไหมอะ 어젯밤 동영상이었죠. เราจะทำยังไงกันดีวะ 시체 유기를 하기로 한 내용까지 모두 담겨져 있습니다. 다시 난노를 죽여버리고 다시 땅을 파고 난노를 묻는데 โอ้โหเสียเราอะ เราขอโทษนะแนนโน 이번에는 삽으로 난노를 죽이고 하지만 또 다른 난노가 나타납니다. 또 죽이지만 นันโนคือนันโน 이들은 도망치려 가지만 차키는 난노가 가지고 있었고 กลับบ้านกันดีๆละกัน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ สุดหรอ 다음날 난노는 똑같이 멀쩡한 모습으로 등교하죠. 새로운 영재학교로 전학 온 난노, 그리고 영재로 뽑힌 학생의 이름이 적힌 기둥을 보는 매우와 뿌이. 두 사람은 은근히 영재로 뽑힌 학생들을 질투하고 있죠. แต่มึงไม่ต้องเซ็นไปจ้ะเพราะว่ายังมีกูผู้ได้เกรด 3.3 서로 위로하고 있는데 ก็มัวแต่ปลอบใจตัวเองอยู่แบบนี้ไงล่ะ เธอสองคนถึงไม่มีอะไรโดดเด่นสักอย่าง ก็คงจะเป็นตัวถ่วงให้สังคม 선생은 두 사람을 혼내고 난노를 소개시켜줍니다. เพิ่งเข้ามาได้แค่ 2 อาทิตย์ ก็สามารถค้นพบความสามารถของตัวเองได้ 선생은 난노한테 영재가 되게 두 사람을 도와달라고 부탁하고 ได้ค่ะ ควอนตัมฟิสิกส์พระพุทธศาสนา 바로 다음날 난노에 이어 또 다른 학생도 영재가 됐죠. คนคนนั้นก็คือปุ้ยค่ะ 바로 매우보다 공부 못하는 뿌이. ขอบคุณค่ะ 매우는 축하하지 않고
ปุ้ยอย่างนั้นโน้ตลากปุ้ยเข้าไลน์กลุ่มอัจฉริยะนะ ในที่สุดเธอก็ค้นพบความเป็นอัจฉริยะในตัวเธอเอง ขอบคุณมากนะคะครู 뿌이가 선생한테 축하를 받는 모습을 보자 매우는 자신이 뒤처졌다고 생각하죠. 열등감에 빠진 매우. ทำไมมือเลอะมิว 난노는 매우에게 접근하고 มิวว่ามันแปลกปะที่จู่ๆปุ้ยก็เขียนนิยายเก่งขึ้นมาใน1 อาทิตย์ อยากรู้ความลับไหม 매우는 바로 알려달라고 하죠. ไม่อยากจะเป็นอัจฉริยะด้านไหนเนี่ยมิวแค่เข้าไปใน Google 구글을 열어서 베껴버리라고 하는데 แค่นั้นเอง 심지어 뿌이가 상을 받은 소설도 인터넷에서 베낀 것. ถ้าไปถามปุ้ยอ่ะ ปุ้ยก็คงแรงบันดาลใจจาก Google ที่เอามาปรับนู่นนิด มิวก็ลองดูสิ เราถ้าโดนจับได้อะ ไม่เห็นจะมีใครจับนันโนะกับปุ้ยได้เลย 매우는 집에 가자마자 구글을 열고 난노가 얘기해준 것을 그대로 실행합니다. 약간의 수정을 하죠. 그리고 다음날 막상 제출하려니 고민하는 매우. สวยมากเลยอ่ะมิวปริ้นขายได้เลยนะ 선생은 바로 기대감을 갖고 가져오라고 하는데 ครูคะคือ ไหนดูสิ 평가는 เธอบอกครูสิ 아주 좋습니다. รูปนี้มันดีมากๆ ดีพอที่จะส่งเข้าประกวดในงานศิลปกรรมสยาม 심지어 학교를 대표해서 대회에 나가기로 하고 และก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง 매우는 대회에서 상까지 받아 인스타에 올리고 학교에선 영재가 됩니다. ที่โรงเรียนเราอ่ะมีอัจฉริยะทางด้านศิลปะสักทีเธอเหมือนมาช่วยเติมเต็มให้โรงเรียนได้อย่างแท้จริงเลยนะ 뿌이도 축하해주러 매우에게 가지만 มิว 무시하는 매우. ยังไม่หายโกรธอีกเหรอ เป็นอัจฉริยะเหมือนกันแล้ว เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเนาะ อัจฉริยะจากการก๊อปงานคนอื่นน่ะเหรอ โทษทีนะแก เราคงอยู่ระดับเดียวกับแกไม่ได้อะ 매우 재수없게 행동하는 매우. 매우의 작품은 친구들에게 인정받습니다. 그리고 친구들은 차기작을 기대하죠. 매우는 바로 다음 작품을 베껴버립니다. SNS에 마치 자신이 그린 것처럼 포장하고 수많은 사람들이 그녀를 칭찬하죠. 심지어 취재까지 옵니다. ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามิวจะเรียกตัวเองว่าศิลปินได้แล้วหรือยัง 하지만 위기가 찾아오죠. งาน Open House ของโรงเรียนของเราที่จัดขึ้นเพื่อแสดงผลงาน 학교 방문 행사 때 매우의 작품을 전시하기로 하는데 มันจะไม่น่าเบื่อเกินไปหรอคะ 난노는 ให้มีวาดรูปโชว์บนเวทีไปเลย 매우를 난처하게 만듭니다. 실시간으로 그린다면 실력이 뽀록 나겠죠. คงไม่มีใครอยากดูมั้งคะ เราอยากเห็นนะ 다른 학생들도 보고 싶어하고 ถ้าเราประชาสัมพันธ์ออกไปแบบเนี้ยรับรองว่าทุกคนก็ต้องอยากเห็น 선생도 학교 홍보에만 관심이 있죠. เราอาจจะได้แชมป์สมัยที่ 2 ก็ได้ 그리고 นันโนว่าเราไลฟ์ด้วยดีไหมคะ 생방송까지. คราวนี้เธอจะดังระดับประเทศเลยนะ 바로 난노에게 따지러 가지만 นันโนแกตั้งใจแกล้งฉันพี่อยากเป็นอัจฉริยะ อยากมีชื่อเสียงทำไรผิดอ่ะ 반박 불가입니다. มิวโชคดีนะจ๊ะ 그날 저녁 매우는 그림 연습을 하지만 실력이 바닥이라 잘 될 리가 없죠. 그런데 โพสใน Facebook ป่ะ มีคนบอกว่าเธอไปลอกงานเพื่อนเขาอะ 바로 뿌이에게 전화해서 เรามีอะไรอยากให้ช่วยอะ 도움을 요청합니다. 뿌이는 화장실에서 사과 연습을 하고 있었죠. มึงหายโกรธกูแล้วใช่ปะ จริงๆ กูไม่ได้โกรธมึงหรอก แต่กูอิจฉา แต่เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วอะ 매우는 뿌이에게 부탁합니다. มึงช่วยทุบแขนกูได้ปะ 자신의 팔을 부러뜨려 달라고. กูวาดรูปไม่ได้ 매우는 자신의 팔을 부러뜨려 생중계를 피하려고 하는데 도저히 뿌이가 때려달라고 하지 않자 กูทุบเอง 직접 부러뜨려 버립니다. 갑자기 연기해버리고 มึงทุบกูทำไม 바로 선생님이 울음소리를 듣고 화장실로 오죠. ไหวไหม 난노는 똥칸에서 이 상황을 즐기죠. 매우가 그림 그리는 걸 못 봐서 그녀의 엄마는 아쉬워하는데 อ้าว
สวัสดีค่ะมิวครูกับเพื่อนมาเยี่ยม 난노와 선생님이 매우를 찾아옵니다. ลงโทษปุ้ยไม่ให้ขึ้นแสดง นี่ถ้าไม่เห็นว่าเคยมีผลงานนะ 어이없게도 뿌이는 징계를 받았고 พ่อจะกระดิกนิ้วได้บ้างไหม หนูยังมีสิทธิ์ได้ขึ้นแสดงนะ 선생은 어떻게 해서든 매우를 무대에 세우려고 하죠. ไม่ได้ค่ะ เจ็บ ลมแน่เลย 하지만 난노 걔 악마입니다. ถ้าเป็นนันโนอ่ะนันโนคงจะขึ้นแสดง แต่มิวก็ใช้แขนซ้ายได้นี่ 왼손으로 그림 그리라고 하는데 มิวเคยโพสต์ลงไอจีไม่ใช่เหรอ 심지어 매우는 자랑질하느냐 인스타에 왼손으로 그렸다고 뻥쳤었죠. อย่างนี้ก็ขึ้นแสดงได้แล้วสิ จะได้โชว์ความสามารถละ 마침내 행사날이 다가오고 คงจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันมาทั้งวันนะคะ อัจฉริยะทางด้านการวาดรูป หรือมิวค่ะ ครูมั่นใจในตัวเธอ เธอคืออัจฉริยะของครู 강제적으로 무대에 선 매우. 학생들은 동시에 페이스북에 라이브 중계를 하고 그리려는 이때 พี่ขโมย มิวขโมยงานเพื่อนของหนูจากอินโดนีเซียจริง 매우가 표절한 화가의 친구가 와서 사실을 폭로합니다. 난처해하는 매우. 하지만 ไหนขอดูหน่อยสิไม่เห็นเหมือนรูปของมิวตรงไหนเลย 교장은 오히려 매우의 편을 들어주죠. การทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนเราใช่ไหมถึงมาใส่ร้ายนักเรียนของเราแบบนี้ 선생들은 진실을 무시하고 매우를 보호하죠. ถ้ามาวาดเด็กของเราขนาดเนี้ย ๆ วาดให้เหมือนที่เธอวาดพวกเนี้ยเขาจะได้รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม เขาจะได้เลิกพร่ำไร้สาระนี้สักทีวาดเลย วาดเลยลูก วาดเลย วาดเลย 난노를 시작으로 모두 그림을 그리라고 하는데 그림 실력도 모자른데 심지어 왼손으로 그려 결과는 시궁창이죠. 교장은 เหมือนเป๊ะ 이것마저 포장해주죠. อัจฉริยะที่แท้จริง บ้าไปแล้วเหรอ เหมือนตรงไหนวะไม่เห็นเหมือนเลย ถึงไม่เห็นว่าเหมือน 오히려 폭로한 다른 학교 학생은 욕을 먹고 퇴장당하죠. ไม่ต้องห่วงนะ มันก็แค่พวกขี้อิจฉา มิวได้เป็นอัจฉริยะแล้ว 마지막으로 매우는 연설하고 난노 빼고 모든 학생들은 그녀를 축하해줍니다. ขอให้มีความสุขกับโลกใบนี้นะมิว 다음 학교로 전학 온 난노. 이 학교는 특별하게 특별 활동실을 돈으로 구매할 수 있습니다. มีอะไรเปล่าจ๊ะ ถ้านันโนอยากจะซื้อห้องนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ 난노는 바로 교실을 구매해버리죠. 이 학교의 금수저라고 알려져 있는 디노는 친구들한테 선물을 뿌릴 정도로 돈을 많이 가지고 있죠. แต่รวยจริงฮะ ไดโนเปลี่ยนรถทุกวันเลยฮะ ผมว่ามันเป็นเจ้าของประเทศนี้ได้ฮะ สวัสดีนันโนนะ 난노는 자신이상 교실에서 회사를 차리고 명함을 나눠줍니다. วันนี้เราจะเริ่มแจกเกรดเทอมเก่า 학생들은 모두 성적표를 봤는데 มึงแม่งดูเกรดกูเฮี้ยมากป้ากูฆ่ากูแน่ๆจากบิ๊กไบค์ที่กูอยากได้ นันโนมีวิธีทำให้เธอได้บิ๊กไบค์นะ 난노가 차린 회사는 돈이면 모든 걸 해결해주는 해결사 회사였죠. แน่ใจนะว่าบิ๊กไบค์เราอะจะได้จริง 오토바이를 받고 싶은 학생은 의뢰하는데 난노는 성적표를 바로 파쇄해버리고 프린터에서 위조 성적표를 뽑습니다. ทีนี้ก็ได้บิ๊กไบค์แล้วนะ เหมือนโคตรอ่ะ เหมือนจริงด้วย 이후 입소문을 타서 학생들은 줄을 서서 그녀에게 의뢰하죠. 물론 최초로 의뢰한 학생은 오토바이를 받게 됩니다. อีส้มมันมีกิ๊ก 바람핀 여친이 만나는 남자를 갭해주고 ขอจำๆนะ มีแฟนเป็นผู้หญิงได้ ก็ตามสัญญาณนะ นี่เช็ค 500,000 하지만 유일하게 디노는 난노에게 의뢰하지 않습니다. 금수저이기 때문이죠. 그의 친구들은 여행을 가자고 하는데 ไดโนแล้วกันมึงอยากไปไหนมึงเบื่อต่างประเทศแล้ววะ 여행지를 정하지 못하는데 난노는 นันโนอยากไปบ้านไดโนอะ 금수저인 디노의 집에 가보자고 제안하고 คือกูกลัวของบ้านกูพังอ่ะ 디노는 거절하지만 นี่ก็เพื่อนกันทั้งนั้นอะไว้ใจเพื่อนหน่อยดีถ้าไม่ใช่ความเพื่อนหน่อย ก็ได้ 친구들의 부탁에 못 이겨 어쩔 수 없이 승낙하죠. 운전기사가 디노를 집에 데려다 주는데 พ่อดีครับแม่ดีครับ 집은 생각보다 좋지 않습니다. ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะลูก
ก็ดีนะครับพ่อเมื่อกี้เพื่อนเขาเอาคนขับรถที่บ้านมาส่งด้วย 친구들한테 거짓말을 하며 금수저인 척하고 있었죠. 디노는 난노에게 เราคงให้มาบ้านเราไม่ได้แล้วแหละ 안 된다고 보내려고 하지만 กูเตรียมชุดไปปาร์ตี้บ้านไดโนแล้วนะเว้ย 디노는 이미 준비를 끝낸 친구들을 실망시키지 못합니다. 그리고 해결사 난노에게 전화하죠. เรามีเรื่องอยากให้ช่วยอะแต่เก็บเป็นความลับได้ปะ ได้สิ เราอยากให้เธอเปลี่ยนใจเพื่อนเราอะไม่เอาดีกว่าเอาหาบ้านอื่นมาแทนบ้านเรา จะเอาอย่างนั้นเหรอ 200,000 ถ้าอย่างนั้นขอเป็นเงินสดวันพรุ่ง 약 800만 원 가까이 되는 돈. 흑수저인 디노에게 그런 돈이 있을 리가 없고 เจอครับแม่ โบนัสออกยังอะพ่อ มาทวงมายิกๆแล้วเนี่ย 사치업자에게 독촉당하던 말던 아빠 지갑에서 돈을 훔치지만 턱없이 부족합니다. นี่ยังเรา แล้ว เท่าไหร่ 200,000ไง 우연히 딱 20만 바트를 받은 아빠. 사치업자에게 줄 돈이지만 ไดโนมึงโกหกพวกกู เหม็นเว้ยเหม็นกินสาบคนจน 디노는 오래 고민하지 않습니다. 늦은 저녁 다시 집으로 돌아와 냉장고에 있는 아빠의 상여금을 훔칩니다. ก็เงินผมหายไปไง นี่คุณยังกล้ามาโทษว่าเป็นคนในบ้านผมเอาไปเหรอ บัตรอยู่กับผมทั้งคืน ใครจะไปกดตังค์ได้วะ 난노는 디노의 의뢰대로 집을 빌렸고 เอาเรื่องสัตว์ บอยมึงปังอ่ะ เฮ้ย นี่ใช่งานสมัยพระเจ้าหลุยส์ปะวะ นี่พวกมึงตื่นเต้นอะไรกันวะทำอย่างบ้านพวกมึงไม่มีอ่ะ 디노는 난노가 준 종으로 가정부를 부르는데 มีอะไรให้รับใช้ครับคุณหนู 가정부는 그의 부모님이었죠. 표정 관리를 하고 밥을 먹기로 하는 디노와 친구들. นี่มันน้ำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่วิสกี้นี่ 디노의 아빠는 미성년자라서 술을 가져오지 않았고 วุ่นวายนะวะ 친구들이 부모님에게 모욕을 주는데도 디노는 한마디도 하지 않죠. คุณไดโนด้วย วายมาแล้ว 실수로 와인을 흘린 엄마. ใจเย็นมึงเดี๋ยวย้ายไปอีกห้องนึง 이번엔 디노가 나서 엄마는 위기를 모면하는데 เซ็งเว้ย ตัวเนี้ยแพงนะเว้ย เดี๋ยวกูใช้คืนให้ 이번에 한 친구는 어른들이 없으니 게임을 하자고 하고 난노는 권총을 꺼냅니다. ใครวะ กูจะใส่กระสุนลงไป1 นัดแล้วถ้าใครยิงโดนอ่ะเอาเงินกองกลางไปทั้งหมดเลย 200,000รวมกันทุกคน 돈을 걸고 총에 맞는 사람이 돈을 전부 갖는 게임. 그리고 난노 차례가 오고 마지막으로 디노의 차례가 옵니다. นั่นเนาะมันง่ายเกินไป ว่าเขาเปล่าเว้ย เฮ้ยเชื่อเคี้ยวะ พวกมึงทำอะไรกันอยู่ 디노의 아빠가 말리는데 미친 학생은 디노의 아빠를 때리고 말리는 디노의 엄마마저 때려버리죠. 두 사람은 움직이지 않습니다. 집으로 돌아온 디노. พ่อครับแม่ครับ ค่ายธรรมะเป็นไงบ้างอะลูก 의식을 찾은 엄마와 아빠. กินข้าวกับลูกไป 학생들은 35만 바트를 모았고 น่าจะพอสำหรับค่าปิดปากนะ 디노의 부모님에게 깽값으로 줬죠. คิดว่าเงินซื้ออะไรได้บ้าง 환히 북을 칠 때 들어온 난노. 난노는 카메라에 전학 온 자신을 소개하고 ฮั่นกับแนนโนะฮั่นโนะหรือเปล่า ฮั่นโนะ 두 사람을 썸을 타게 되고 커플 페북도 만들죠. 그런데 누군가 화나요를 누릅니다. 사실 한에게는 여자친구 유이가 있었죠. 유이는 사람들에게 자신과 사귀라고 말하라고 하지만 ไม่เอามียอดไลค์ลดหมดเลยวะ 한은 페이스북 좋아요만 신경 쓸 뿐이죠. คนที่รู้ใจแล้วก็รักเรามากที่สุดนะก็มีเธอน้องยุ้ยเท่านั้นเลย 그래도 살짝 불안한 유이. ว่าฮั่นกับแนนโนเนี่ยจะไม่มีอะไรจริงๆตามข่าว สัญญามาก่อน จะจูบเลย 하지만 약속하지 못하고 급하게 나가는데 โนหายไปอ่ะ 난노를 찾으러 가는 한. 난노는 화장실에 갇혀 있었고 한은 그녀를 구해줍니다. พี่ไรครับ 다행히 키스하진 않았지만 ซะหน่อยเดี๋ยวน้องเสียหาย ถ้าคุณไม่เป็นอะไรกันก็เป็นซะสิครับ พี่ฮั่นมีแฟนหรือยังคะ 한은 พี่ก็ไม่มีจ้ะ
통수를 쳐버리죠. เป็นแฟนกับพี่นะ นาโนตกลงเป็นแฟนกับพี่ฮันก็ได้ค่ะ 난노는 고백을 받는 대신 한 가지 조건을 거는데 ห้ามทิ้งกันนะคะ 페이스북 좋아요는 계속 오르고 แนนโนนี่เป็นเด็กใหม่ก็น่ารักสดใสดีนะ 난노의 평가는 계속 좋아집니다. 심지어 난노와 한의 커플 굿즈까지 팔기 시작하죠. หมอนด้วยว่ะเฮ้ยน่ารักจังเลย 딱 한 명만 불안해합니다. 유이와 데이트 약속이 있는 한. 그런데 이때 สวัสดีครับ 난노와 카메라맨이 도착하고 นาโนฝันร้ายอะค่ะ เราก็อยากเห็นพี่ฮันนอนก็เลยมา 페이스북 좋아요 수는 수직 상승하죠. 유이의 질투는 더욱더 커집니다. เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยฮัน ยุ้ยอย่าลืมสิว่านี่มันเป็นการแสดงนะเว้ย 아무리 인기를 위해서라도 선을 넘었죠. เราไม่เอาแล้วอะ อ้าว ฮันต้องไปเลิกกับมันเดี๋ยวนี้เลย ยอดไลค์ ยอดไลค์อะไร แล้วความรู้สึกเราอะฮัน แต่เราจะไปเลิกกับมันให้ ขออีก2 วัน 한도 약속합니다. 이틀만 주면 정리하기로 하죠. สัญญาได้จูบเหมือนเดิมสิ 키스로 약속하려는데 หายไปไหนหายไปไหน 난노와 친구들이 와버리고 พี่ฮัน พี่ยุ้ย 분위기는 가뿐싸. นาโนขอโทษค่ะ เอาไม่ดิทำไม่ดิ 하는 유이를 버리고 난노에게 가죠. เป็นไหนไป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  พี่ฮันกับพี่ยุ้ยรักกันเหรอคะ พี่จะบอกความจริงให้ก็ได้ 드디어 คือพี่กับยุ้ยคบกันอะ 사실대로 말합니다. พี่อยากให้คนในโรงเรียนนี้มีความสุขอะพี่ก็เลยเลือกที่จะคบกับนาโนะในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้ 또 미친 사람처럼 웃기 시작하고 คิดว่านาโนเสียใจเหรอ ในเมื่อนาโนก็รู้อยู่แล้ว เรื่องพี่ฮันกับพี่ยุ้ยเนี่ย 이미 모든 걸 알고 있었던 난노. เราก็เลิกกันได้แล้ว จะเลิกก็ได้นาโนจะได้บอกคนอื่นว่าพี่ฮันทำนาโนเสียใจ 난노는 한을 협박하고 สู้ๆนะคะพี่ฮัน 생각과는 다르게 모두 유이를 조롱하죠. 좋아요도 올라갑니다. 유이는 난노와 한이 헤어지게 만들기 위해 설계하는데 마치 난노가 다른 남자와 사귀는 느낌의 사진으로 난노의 평판을 낮추려고 하죠. 유이는 저녁 늦게 학교에 사진을 붙이는데 오히려 함정에 빠진 유이. พวกแกแม่งบ้ากันไปหมดแล้วปะเนี่ย 반응은 싸늘합니다. เอาไรนาโนมา 단판 짓기 위해 유이는 난노를 부르는데 한노의 팬들이 찾아오고 유이를 패버립니다. 책임감을 느끼는 한은 해결책을 생각해내죠. ถ้ามันตาย 난노를 죽이기로 합니다. เราก็แค่แกล้งทำเป็นเสียใจ แล้วเราก็จะเป็นอิสระจากมัน 난노를 강목으로 때린 뒤 옥상에서 던져버리죠. 한은 비운의 남자인 척하고 한과 유이의 계획은 성공적인 것 같습니다. 하지만 걸리는 게 있죠. 난노가 스스로 뛰어내렸다는 것. แต่ในที่สุดมันก็จบสักทีใช่ไหม ยุ้ยเรารู้สึกดีมากเลยอะเรารู้สึกเหมือนเกิดใหม่ 하지만 기쁨도 잠시. 한에게 온 문자. คนไข้มีชีวิตกลับมาได้อีกครั้งก็จริงนะครับ แต่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิต 놀랍게도 난노는 살았고 มีใครไหมครับ ที่จะดูแลคนไข้ไปได้ตลอดชีวิต มีค่ะ นี่พี่ฮันแฟนนาโนค่ะ 이제 식물인간이 된 난노를 약속대로 평생 간호해야 하죠. เขาสัญญากันแล้ว ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป 골을 넣는 축구부 พี่อ้อ 오를 짝사랑하는 밤. 오만 챙겨주고 เย็นนี้ไปกินไอติมกับแบมนะ 밤은 용기를 내지만 พอดีเย็นนี้พี่นัดแม่ไว้แล้วอะ 까이죠. 그리고 이때 축구부 새 매니저가 옵니다. นาโนนะคะ ครับ
오도 난노에게 호감을 느끼죠. สิ่งที่มีพลังที่สุดของมนุษย์ความเกลียดชัง 홍일점이었던 밤은 순식간에 찬밥 신세가 되고 เอาพี่โอไปหาแม่กี่โมง แม่อะไร ใครเขามีแม่กัน 오는 엄마까지 없애버리죠. เกียรติมนะคะน้องแนนโน 난노만 챙겨줍니다. ทุกคนสู้ๆนะคะ 생각이 바뀐 밤은 เก็บลูกบอลเสร็จแล้วก็ไปเก็บแก้วน้ำด้วย 난노를 부려먹기로 하죠. ไปคนเดียวได้ใช่ปะ นี่เขาเพิ่งมาใหม่ก็ใช้เขาใหญ่เลยนะ 오는 난노의 편을 들어줍니다. นี่ค่ะ 개빡친 밤 화장실로 가서 벽에다 난노의 욕을 쓰는데 난노도 낙서를 보게 되고 오히려 웃습니다. 숙소로 돌아오고 밤에게 온 문자 한 통. นี่ 그리고 다음날 이상한 일이 벌어집니다. โคตรเหม็นอะ 난노에게서 이상한 냄새가 나기 시작하죠. อีแบม มึงขี้วะเนี่ยทำไมมันเหม็นขนาดนี้วะ 뒤늦게 오가 들어오고 น้องแนนโนจ๋า ขอน้ำหน่อย ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่โอแบมทุกคนเป็นอะไรกันหมดนะแบม 뒤늦게 난노도 알게 되죠. ไอ้กลิ่นเหม็นๆนี่กลิ่นมันมาจากบ้านแทนโนเหรอคะ 밤은 다른 걸 적어보는데 긍정적인 것을 적어보죠. 하지만 전혀 관심이 없는 오. 그런데 이때 오가 공을 막아줍니다. 소원이 이루어진 걸까요? ไม่ได้ถามเธอ ถามครู ไม่เป็นไร ขอบใจมากโอ 바로 오의 친구 땡은 นี่มึงอย่าบอกนะมึงคิดว่าไอโอจะปกป้องมึงอ่ะ ใครเขาจะไปปกป้องคนอย่างมึงวะ 개빡돈 밤 화장실로 가죠. 분노의 낙서를 하는데 쉬는 시간에 충격적인 것을 보죠. 땡은 개가 돼버렸습니다. แบมพี่แต้งเขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะโนะ โนขอโทษ 오와 잘 되는 건 이루어지지 않았죠. 밤은 팬이 소원을 이루어졌다고 생각하고 다시 욕을 쓰는데 하지만 아무 일도 일어나지 않습니다. 팬이 아닌 화장실 벽이라는 결론에 도달한 밤 다시 쓰려고 하는데 ที่ทำให้ผู้ชายอ่ะทำถูกที่ทำให้พวกกูอ่ะทำผิดเชียวนะมึง 학교 폭력을 당하는 한 학생 밤은 도와주지 않고 복수할 방법을 알려줍니다. ถ้าเกลียดใครมากๆอ่ะลองเขียนบนกำแพงดูไหมแล้วบางทีอ่ะสิ่งที่เขียนมันจะเป็นจริงด้วย 하지만 ในกำแพงเนี่ยนะ 학생은 믿지 않습니다. พี่โอนี่ค่ะ อันนี้แบบเย็นของพี่เปา ครับ เหม็นก็เหม็นแล้วจะมาทำไมอีก นี่เธอพูดอะไร แนนโนเขาเหม็นซะที่ไหนอ่ะ 신기하게도 더 이상 난노에게 냄새가 나지 않습니다. หอมจะตาย 소원이 사라져 버렸죠. พี่แต้ง 땡도 멀쩡히 돌아와 버렸습니다. 뭔가 잘못됐다고 생각한 밤은 바로 화장실로 가는데 ป้าทำแบบนี้ทำไมอ่ะ 청소 아줌마가 낙서를 지워버렸고 ป้าจะมาลบของหนูทำไมเนี่ย เอาป้าก็ต้องลบสินี่มันงานป้า ไปแล้วจะไปไหนก็ไปแล้ว ป้าห้ามลบนะ 밤은 소원을 이뤄주는 벽이라고 말하는데 ถ้าเกิดว่าป้าเขียนชื่อคนที่จะด่าป้าลงไปบนผนังให้พูดไม่ได้เขาก็จะพูดไม่ได้ เนี่ยผนังศักดิ์สิทธิ์เขียนไงก็ได้อย่างนั้นเลย 밤은 펜을 주고 당연히 아줌마는 믿지 않습니다. 오히려 선생님한테 말한다고 하죠. 청소 아줌마에게 전해들은 선생은 바로 밤을 혼내고 ค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็ไปขอโทษป้าเขาด้วย 하지만 밤은 화장실로 가죠. 홧김에 적었지만 뭔가 찝찝한 기분을 느낀 밤. 기숙사로 돌아와서 죄책감을 느끼죠. 그리고 소원의 작동 방식은 바로 ความเกลียดชัง 증오심. 그리고 다음날 아침 아줌마는 죽어버렸죠. เราเห็นเธอเขียนกำแพง 바로 학폭을 당한 학생은 묻고 ตกลงมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่ไหม 밤은 대답하지 않고 바로 화장실로 가죠. 밤은 낙서를 지우는데 น้องป้าเป็นไงนะ 아줌마는 부활해버렸습니다. 밤은 난노를 위로해주는 오를 보게 되고 แนนโน
กินน้ำอะไรไหมเดี๋ยวพี่ลงไปซื้อให้ 밤은 다시 증오심을 느끼죠. 밤은 다시 화장실로 들어가고 한편 청소 아줌마를 만난 밤. 기숙사로 돌아와 잠을 자려고 하는데 옆 침대에 누워있는 청소부 아줌마. 밤은 두려워하며 일어나는데 เธอฆ่าป้าเขาทำไมอ่ะ แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทำไมเธอถึงฆ่าป้า แบมฆ่าคนตายอ่ะ แบมฆ่าคนตาย 끔찍한 악몽을 꿉니다. 그리고 다음날 한 학생이 갑자기 자살하고 다급히 홀로 화장실로 가는 밤. แบมขอบคุณเธอมากนะ ที่แนะนำสิ่งดีๆให้เราอะ 학폭당한 학생이 이름을 쓴 것이죠. 그리고 또 다른 사람이 화장실로 오는데 จะไปไหนอะ นันโนมาเข้าห้องน้ำอ่ะ แบมมีอะไรหรอ ยังไงไปห้องน้ำก่อนนะ 난노는 마지막 한 화장실로 가지 않습니다. 난노가 화장실을 나가자 다른 학생들은 마지막 한 화장실로 들어갑니다. 미친 짓을 하는 한 여학생. 그리고 남학생들은 미친 듯이 한 여학생을 쫓고 학교는 점점 미쳐가기 시작합니다. นี่เธอเอาเรื่องกำแพงห้องน้ำไปบอกใครมาบ้าง แต่เรื่องมันไปกันใหญ่แล้วนะ ที่ตอนเราโดนแกล้งโดนรังแก เคยมีใครมาสนใจหรือเคยมีใครไปช่วยบ้างปะ ก็ไม่เห็นจะมีสักคนเลย เธอจะคิดมากทำไมยันโนก็ฝีมือเธอไม่ใช่เหรอ 반박할 수 없습니다. 일은 점점 커지게 되죠. 수많은 낙서가 있지만 가장 눈에 띄는 건 오에 관한 낙서였죠. 바로 오에게 달려가는 밤. พี่อ้อวันนี้พี่อ้อขอแค่นี้ก่อนนะ 훈련을 말리려고 하는데 แบมขอร้อง พี่อ้อกลับบ้านเถอะ กลับบ้านก่อนนะ อะไรวะ พี่อ้อ 오의 발목은 어이없게 작살나죠. 그리고 오의 친구에게서 펜이 떨어집니다. ไอ้เคียบอกมึงทำอย่างนี้ทำไมวะ กูทำอะไรวะ 당연히 밤만 미친 소리를 한 게 되고 낙서를 지우기 위해 화장실로 가는데 밤은 낙서를 지우지 못하죠. 밤은 포기하고 나갔는데 무수히 많은 학생들은 다시 화장실로 들어가죠. 휠체어를 탄 오를 보고 죄책감을 느끼는 밤. แบมเป็นอะไรอ่ะ เราขอโทษนะนันโน ขอโทษเรื่องอะไร เราผิดเองอะ 밤은 자신의 잘못을 사실대로 고백하는데 เรื่องสิวเธอด้วย 난노는 미친 듯이 웃죠. แบมไม่ชอบเหรอ ตอนนันโนหน้าเหม็นอ่ะแบมก็ดูสะใจดีอ่ะ 팩폭을 꼽아버리는 난노. มองไปรอบๆสิแบมทุกคนที่เขียนกำแพงอ่ะ ปกติก็เป็นคนดีกันไม่ใช่หรอ 착한 학생들을 모두 변하게 만든 건 밤이었죠. ที่เป็นคนเริ่ม ใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้เรื่องเนี้ยแพร่กระจายไปทั่วแบมก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าต้องทำยังไง 난노는 밤에게 펜을 주고 ระบายสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ใช้การเขียนพล่อยๆว่าแบมไม่กล้าที่จะรับผิดชอบสิ่งตัวเองเริ่มขึ้นมาแล้ว 펜은 가져가지 않고 화장실로 가는 밤. ทุกคนคะแบมจะไปลบกำแพงอะค่ะ 난노의 말을 듣고 학생들은 밤을 쫓습니다. 화장실로 돌아와 낙서를 지우는데 너무 긴박한 나머지 낙서 지우는 건 포기하고 모두가 사라져버린 학교. มีใครอยู่ไหมคะ 한 사람만 남아있죠.
감히 화장실에 쓴 건 기숙사로 돌아오고 세수를 하는 밤 자신조차 사라져버립니다. 한 골동품 가게에 있는 한 남학생 ขอดูเรือนนี้หน่อยครับ เรื่องนี้อ่ะน้อง 시계를 구경하고 งั้นไว้เดี๋ยวผมมาดูใหม่แล้วกันครับ โอเค 그냥 간 남학생 사실 훔쳐버렸죠. 난노는 눈 감아주고 다음날 ท่านไม่ได้มาด้วยเหรอครับ ท่านไปทำธุระที่ต่างประเทศครับเลยให้ผมมาทำธุระแทนนี่คุณทีเคลูกชายของท่านครับ 시계를 훔쳤던 남학생 이름은 TK. ถูกเชิญให้ออกเพราะขโมยของ 한두 번이 아니죠. ทางเราก็ไม่เคยมีประวัติรับเด็กที่มีปัญหามาก่อน เพราะไม่อยากให้มีปัญหาในโรงเรียนเหมือนกัน 이사장은 전학을 거절하는데 นี่ค่าบำรุงโรงเรียน 기부금도 거절하지만 ของท่านผอครับ1 ล้านบาทครับ 거절하기에는 너무 많은 돈을 더 주죠. คุณทีเคเข้าเรียนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน 부잣집 도련님이지만 도벽이 있는 TK. 한 학생이 또 전학 오는데 สวัสดีค่ะ นันโนะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ 홀로 찐따같이 앉아있는 TK. 모두가 그를 피합니다. ทำไมคนนั้นเขาเด็กมีปัญหา เห็นว่าชื่อ TK 이미 도둑질로 퇴학을 당해 전학 온 것이 소문이 나 있습니다. เธอเห็นยังลบฉันไหมอ่ะ 난노는 TK에게 흥미를 갖는데 ซื้อมาฝาก 훔친 시계를 난노는 쉽게 훔치죠. จะบอกอะไรให้นะ วิธีการขโมยของของนายเนี่ย 오히려 난노는 들키지 않고 훔치는 방법을 알려준다고 하고 นันโนะเพิ่งขโมยอะไรมา 자신이 훔친 물건을 보여주는데 นี่ 바로 학교 물품이었죠. มาลองแข่งกันดูไหมล่ะ 두 사람은 누가 잘 터나 시합을 하고 เราสอบกันไปคราวที่แล้วนะคะ 없어진 시험 결과 난노가 훔쳤죠. เธอนี่เก่งเนาะ 학교 밖에서도 시합을 하는데 두 사람은 점점 더 가까워집니다. 난노는 이번에 이사장이 그림을 훔치자고 하죠. ถึงผอจะน่ารังเกียจ กล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยอะ 사방에 CCTV가 있지만 사각지대를 알고 있는 난노 쉽게 훔칩니다. 하지만 ขณะนี้ภาพศิลปะได้หายไปจากห้องนิทรรศศิลป์ตรวจสอบนักเรียนในชั้นของตัวเองโดยดู 선생님은 한 명 한 명 물품 검사를 하는데 เธอใช่ไหม TK를 의심하죠. 아무것도 나오지 않고 난노의 차례가 오는데 ช่วยเพื่อนซ่อนของ มีความผิดนะจ๊ะ 하지만 풍선밖에 나오지 않습니다. 그리고 그림을 옥상에 걸어두죠. TK는 난노를 집으로 초대하고 แล้วตอนนี้ ยังอยู่แต่ก็คล้ายๆตายแหละ เราไม่ค่อยได้เจอ 부잣집 도련님이지만 외롭게 지냈던 TK. ขอบคุณมากนะ ขอบคุณเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เป็นเพื่อนกับเราไง ตลอดเวลาเราไม่เคยมีเพื่อนเลยอะเรียกว่าไม่มีใครเลยดีกว่า อย่าหายไปได้ไหม อย่าหายไปนะ TK의 아버지 사진을 본 난노. นันโนะทำให้พ่อ TK กลับมาได้นะ ลองขโมยอะไรที่ใหญ่ขึ้นดีป่ะ อะไรที่มันใหญ่ขึ้น 이번에는 난노는 함께 이사장 금고를 털자고 하죠. 이사장은 TK에게 그랬던 것처럼 전학 조건으로 학부모들의 뇌물을 받고 있었습니다. 그리고 TK는 조건을 하나 걸죠. แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งอะถ้าเธอโดนจับ เธอโยนความผิดมาให้เรา บอกว่าโดนเราหลอกมา 하지만 เมื่อไหร่ที่เคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกัน 두 사람은 떨어지지 말자는 약속을 했었고 ถ้าเป็นเพราะเรื่องสัญญา เรายกเลิกเพื่อเธอนะ สัญญาได้ไหม คืนนี้ตามแผนเดิมนะ 계획대로 이사장의 사무실로 침투하는 TK. 난노가 멀리서 망을 봐주고 เจอเซฟแล้วแนโนะงั้นแนโนะดูต้นทางไว้นะ 성공적으로 금고를 딴 TK. เจอเอกสารแล้วแนโนะ 그런데 이사장은 경찰관을 보내고 TK와 단둘이 얘기합니다.
간단하죠. 아버지를 데려와 돈을 더 달라는 것. 하지만 ผอ.ขโมยเงินของพ่อผมไปไม่ได้หรอก TK는 거부합니다. 그런데 เธอไม่เกี่ยวนะผอ. ไม่เห็นนะ 통수 친 건 난노였죠. นี่สิสมกับเป็นนักเรียนของโรงเรียนเรา 아버지의 수행비서가 오고 늘 그렇듯 뇌물로 마무리하려고 합니다. ฝากบอกพ่อด้วยนะว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แมวนักเรียน 돈까지 찍고 이사장까지 패버린 TK. 바로 경찰들에게 끌려가죠. ออกไปแล้วอย่ากลับเข้ามาอีกอะ 소년원에서 출소한 TK. 누군가 그를 기다리고 있습니다. ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอที่เป็นพ่อ ผมไม่ได้อยากเจอพ่อ ผมไม่ได้อยากได้เงินของพ่อ แค่แวะมาเดี๋ยวก็ไปละดูแลตัวเองด้วยนะลูก TK는 드디어 아버지를 만나지만 난노는 사라져버렸고 TK는 다시 골동품 가게로 갑니다. 그곳에는 함께 훔친 그림이 걸려져 있고 ที่นันโนบอกว่าจะเอาพ่อมาคืนทีเคนันโนก็ต้องขโมยทีเคให้หายไปจากพ่อก่อน แล้วถ้าเราไม่อยากให้ของสิ่งนั้นหายไปล่ะ เธอจะไม่หายไปจากเราได้ไหม 하지만 난노는 떠나죠. นั่งเหม่ออะไรอะฮะ 빈둥거리는 남학생 꼬와 싸우는 선생 돈. ถ้าเคลี้ยงโดนเนี่ยผมบอกสมาคมผู้ปกครองนะว่ากูทำเงี้ย 어쩔 수 없이 선생은 숙제를 안 하면 학생들 모두 집에 못 간다고 하고 ทุกคนก็ไม่ได้กลับ ปัญหาใครปัญหามันดิคะ ไม่ได้อะ ใช่ หนูก็ต้องรีบกลับ ก็ถ้าอยากรีบกลับ ก็ให้โก้ทำงานให้เสร็จ โก้ทำเดี๋ยวนี้เลย 꼬는 당연히 학생들에게 재촉받습니다. อ่ะกูทำนิดนึงก็ได้ 그리고 이때 พ่อจ๋า แตง 돈의 딸 땅이 오고 พ่อจ๋าขอเล่นเกมหน่อย 그런데 한 학생이 급하게 반으로 달려오고 อะไรกันอะไรกันเนี่ยฮะ 다른 학생들도 무언가에 도망치듯 반으로 들어옵니다. 그리고 난노까지. นี่อะไรกันเนี่ย ได้ยินมีนักโทษแหกคุกออกมาใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนเราไล่แทงคนอยู่อะ 학교에서 어떤 미친놈이 칼부림을 하고 있었죠. ไอ้นักโทษมันแทงที่คอเด็กอะแทงซ้ำๆๆๆอยู่อย่างนั้นอะ 탈옥수의 수는 몇 명인지 모르고 일단 선생은 학생들을 진정부터 시키죠. เอาโต๊ะกับเก้าอี้ปิดทางเข้าก่อนทำทุกอย่างให้มันเบาๆ เสร็จแล้วก็ปิดไฟปิดหน้าต่างด้วย 일단 바리게이트를 치긴 하는데 โก้ทำไมยืนเฉยๆอะไม่ช่วยเพื่อนอะ 끝까지 꼬는 돕지 않죠. แล้วอยู่กันให้เงียบที่สุดเลยนะ แล้วกันบ้านต้องทำอยู่ปะครู 아직까지 숙제 때문에 화난 꼬. กูอยากรู้ นั อะ กโทษแม่งก็ได้ยินแม่งเข้ามาฆ่าเรากันหมดหรอก 하지만 พวกมึงอะเป็นบ้านปะ 꼬는 탈옥수가 있다는 걸 믿지 않죠. พวกป๊อต 밖으로 나가려는데 안내 방송이 나오죠. 진짜 탈옥한 연쇄 살인범이 학교에 있습니다. 이들은 꼼짝없이 교실에 갇히게 되죠. ไปหรือยังอะแก มึงถามกูแล้วกูถามใครวะ 핸드폰으로 살인마에 대한 기사를 읽습니다. นันโนได้ข้อมูลเกี่ยวกับฆาตกร 난노는 살인마에 관한 기사를 읽어주는데 มีรูปคนร้ายหรือเปล่า กำลังโหลดอยู่ค่ะ 살인마는 여자였고 사진을 보여주려고 하지만 사진은 로딩되다 맙니다. เฮ้ยวิส่งข้อความมา มันบอกว่ากำลังมาที่ตึก 이곳이 사동이죠. 그리고 เพื่อนเราบอกว่ามันกำลังจะมาชั้นเราอะ ใครใช้โทรศัพท์ได้อะส่งไปบอกตำรวจให้รีบมาช่วยหน่อยดิ มันไม่ไปแล้วอะครู ส่งไม่ได้เหมือนกันค่ะ ส่งไม่ได้เลยค่ะ 핸드폰은 먹통이 돼버리죠. 땅은 훌쩍거리는데 เด็กบ้าเงียบดิวะมึงอะไรต้องเงียบไม่ต้องมาสั่งลูกกูเลย 누군가 문 앞에서 서성거립니다. นันโนได้ยินเสียงบางอย่างอะ 아직 누군가 밖에 남아있죠. 박 학생들은 도와달라고 부탁하지만 เราจะเชื่อใจได้ยังไงว่านี่เป็นนักเรียนของเรา 또는 문을 열지 못하게 하죠. แต่ถ้าเขาไม่ใช่อะมึงจะปล่อยให้เขาตายเหรอเป็นครูหาเลยวะ ครูเอาชีวิตลูกครูไปเสี่ยงไม่ได้ตั้งใจเปิดถ้าหน้าที่ของพ่อคือต้องปกป้องลูก ไอ้คนข้างหน้ามันก็มีพ่อเหมือนกันปะวะ 그리고 난노는 เขาตายแล้ว 이미 학생은 죽어버렸죠. ไหนฆาตกรฆาตกรที่อะไรถ้าปล่อยให้เด็กคนนั้นเข้ามาฆาตกรก็ต้องตามเข้ามาด้วย 자신이 모두를 살렸다고 합리화하지만 명백하게 또는 딸 생각만 한 것이죠. โก้ เฮ้ย ขวัญเงียบได้ปะ ถ้าฆาตกรมันยังอยู่ข้างนอกอะมันอาจจะกลับมาอีกก็ได้นะ 갈등은 학생들끼리도 일어나죠. เป็นเพราะมึงอะเสือ ทำไมไม่พากูออกจากโรงเรียน ถ้ามึงฉลาดนักอะทำไมไม่พูดตั้งแต่เริ่มวิ่งอะว่าจะไปไหน พวกมึงใจเย็นได้ปะ 한편 할 게 없어서 기도하는 돈.
สวดมนต์แล้วช่วยแล้ววะ กูจะบอกให้นะ เวลาเนี้ยพระทำได้อย่างเดียว คือพามึงกับลูกมึงไปสวรรค์ไอ้ปากหมา 이 상황에서 가장 침착한 난노는 นันโนว่าเรามาหาอาวุธป้องกันตัวกันดีกว่าไหม 무기를 챙겨 혹시 모를 상황에 대응하기로 하는데 นันโนเจอกันไกลอ่ะ เอาไหม 그런데 산은 เราเจอฟุตเหล็กอีกอันนะโก้เอาไปดิ 전 남친 꼴을 챙겨주죠. 시간은 흘러 어두워지고 점점 지치는 상황. พ่อหนูหิว ใครมีอะไรให้ลูกกูกินไหมอะ หิวน้ำด้วย มีใครมีน้ำขอน้ำให้ลูกกูกินหน่อย ไม่มีครับ 또는 물이 있는 걸 눈치채고 งั้นกูขอคนตัว 하지만 진짜 없죠. เฮ้ย มึงแดกน้ำเหรอ 사실 꼬가 훔쳐 마신 것. มึงบอกเองว่าไม่มี มันไม่อยู่แล้วเหรอวะ 외부와 정보가 차단돼서 타록스가 나간지도 모르죠. 더 이상 버티기 힘든 상황. มึงกลับมาช่วยด้วยปะ จริงด้วย ถ้ามึงคิดว่านี่คือโอกาสเดียวอ่ะ มึงก็หลอก พวกมึงจะให้กูออกไปคนเดียวแล้วไง 다수의 학생들은 꼬한테 나가서 도움을 요청하라고 합니다. แล้วจะให้กูออกไปตายคนเดียวแล้วไงวะ 하지만 만약 숙제를 빨리 끝냈으면 꼬의 반 친구들은 정시에 나갔겠죠. ถ้าจะโทษกูอย่างเงี้ย แต่เป็นเพราะมึงอ่ะ กูเลยถึงติดอยู่ที่นี่ ถ้าจะโทษกูอย่างเงี้ยทำไมไม่โทษไอ้ครูหานี่วะ ที่ไม่ทำโทษพวกเราอะ 이것도 어느 정도 맞는 말입니다. 뚠이 연대책임만 안 했으면 나머지 학생들은 갈 수 있었죠. เราไม่โทษโก้หรอก มาโหวตกัน ว่าใครสมควรออกไปที่สุด ใครอยากให้โก้ออกไป ยกมือขึ้น 대부분 학생들이 손을 듭니다. 사 빼고. ทำไมไม่ยกอะ เราว่ามันไม่ควรออกไปคนเดียว ทุกคนโหวตให้เธอออกไป 하지만 꼬는 성공적으로 나가도 도움을 요청하지 않겠다고 하고 พวกมึงเตรียมตัวตายกันได้เลย ถ้านันโนโดนอย่างโก้นันโนก็ไม่ตามใครมาช่วยทั้งนั้นนะ 그리고 학생은 오늘 전학 온 난노를 ถ้าเธอเห็นใจมัน เธอก็ออกไปกับมันดิ 꼬와 함께 보내려고 하죠. ว่าทำไมนันโนต้องหาคนมาช่วยพวกเธอ 꼬는 다른 생각을 해냅니다. ต้องเลือกใครสักคนที่น่าจะกลับมาช่วยเราได้มากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นครูต่อหรือเปล่า 딸이 있는 뚠을 보내려고 합니다. 딸이 교실에 남아있으면 딸을 위해서라도 구조대를 보내겠죠. เลิกเปลี่ยนเรื่องได้ละทุกคนโหวตให้เธอออกไปเธอก็ต้องออกไป ใช่ ไป 뚠의 선동에 학생들은 꼬를 보내려고 하죠. มึงเล่นงี้เลยเหรอวะ 꼬는 ได้ กูไปก็ได้ 혼자 나가기로 하는데 관두죠. ศพหายไปแล้ว 문 밖에 있는 시체가 사라져버렸습니다. 그렇다면 교실 안에서 시끄럽게 떠들었으니 살인마도 당연히 이곳에 사람들이 있는 걸 알겠죠. กูไม่ไป มึงไม่ไปแล้วมึงจะทำยังไง ถ้าเสียงมันเงียบสัก15 นาทีอะกูออกก็ได้ 15분이 지난 뒤 ใครก็ได้เปิดประตูให้กูหน่อย เปิดดิ จะให้กูออกไปปะ 깨우는 문을 열어주는데 꼬는 통수를 쳐버리죠. มึงรีบออกไปเลยแก้ว อย่าฆาตกรเข้ามาหรอก มึงอย่าออกไปปะ 하지만 아무도 꼬에게 뭐라고 하지 못합니다. มีคนโทรเข้ามาได้ด้วยเหรอ 나간 깨우에게 영통이 오고 정문으로 나가려는 깨우. 하지만 또 전화는 먹통이 됩니다. ไม่ติดแล้วอ่ะยังเอาไงดีวะเนี่ย ก็แกเป็นคนผลักแก้ว กูไม่ได้เต็มใจซะหน่อย แต่ครูเห็น 이제 다시 꼬의 차례가 옵니다. เต็มใจซะหน่อย แต่ครูเห็นถ้าใครสักคนต้องออกไปตามแก้ว ควรจะเป็นโก้ 다시 또는 꼬를 시키고 ได้ 이번에는 진짜 혼자 나갑니다. แต่เราจะแน่ใจได้ไงอ่ะว่าโก้มันจะออกไปช่วยแก้วจริงๆอ่ะ โก้ไม่ได้เป็นคนแย่ขนาดนั้นหรอก ยังไงเขาต้องไปช่วยแก้วแน่ 산은 아직도 꼬를 믿고 ๆ ถ้าเธอไม่เชื่อว่าเขาจะไปช่วยแก้วจริงๆอ่ะ เธอก็ลองโทรหาเขาดูดิ ตัดสาย 하지만 사의 전화는 받죠. โก้เป็นไงบ้าง เอางี้นะโก้ไหนๆโก้ก็ออกไปแล้วอ่ะ โก้ไปตามคนมาช่วยพวกเราได้ไหม งั้นถือว่าเราขอละกัน 전 여친 사를 구하기 위해 도움 요청을 한다고 약속한 꼬. 그런데 수혜는 화장실을 간다고 하고 혼자 밖으로 나가버리죠. มองหน้ากูทำไม มีอะไรก็พูดมาตรง ถ้าพวกเราออกจากห้องนี้ไปได้ คงจะมีการสืบสวนเรื่องของเด็กที่ตายหน้าห้อง 만약 이대로 꼬가 경찰을 데리고 온다면 또의 평판은 곤두박질치겠죠. 심지어 꼬와 또는 사이가 좋지 않고요. ครูต่อว่าน้องแตนอยากมีพ่อแบบไหนล่ะคะ พ่อที่ดูแลทุกคนให้ปลอดภัย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกร หรือพ่อที่เป็นฮีโร่เพราะช่วยทุกคนไว้ได้สำเร็จ 난노의 말에 설득당한 뚠. ๆ แตงไปอยู่กับพี่ๆเขานะ 혼자 밖으로 나가려고 하죠. ศึกษา มาปิดประตู
뚜는 밖으로 나가고 여자들만 남은 상황. ทำไมแกต้องพูดให้ครูเขาออกไปด้วยอ่ะ ก็เรามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะเว้ย ยิ้มทำไม ที่มันเปิดรูปฆาตกรให้เราดูอ่ะ 난노를 살인마라고 의심하고 นักโทษคนนั้นอ่ะ หัวเราะก็แปลว่ายอมรับไปแล้ว จะไม่ให้นันโนหัวเราะได้ไง พวกเธอคิดว่านันโนเป็นฆาตกรแน่นะ 하지만 난노는 살인이 시작되기 전부터 이들과 함께 있었죠. 심지어 밖에 학생이 죽었을 때도 난노는 교실에 있었습니다. เสียงโก้ เราออกไปช่วยโก้กันไหม 밖에서 목소리가 들려 확인을 해야 한다고 하는데 งั้นเราไปด้วย แกจะอยากออกไปทำไมวะ ดี๋ยวก็มีคนมาช่วย 결국 다 함께 나가서 확인하기로 합니다. ไปกันหลายๆคน 모두 밖으로 나오는데 ทำอะไรอ่ะ หนูอยากพาทุกคนไปหาพ่อหนูอ่ะ 사는 꼬의 위치와 반대로 안내합니다. 혹시라도 모를 살인자를 피하기 위해서 말이죠. เป็นไรวะสาแม่งไม่ได้พาเราไปที่ปลอดภัยวะแม่งพาเราไปหาไอ้โก้ อะไรนะ ไม่จริงจริง 하지만 사는 사실 좋아하는 꼬의 위치로 가고 있었죠. แต่ก็ได้ตายห่ากันหมดหรอกมึงไปคนเดียวเลย 사는 혼자 가는데 ไอ้สาข้างหลัง 꼬가 강제로 밀어보낸 깨우였죠. เกิดอะไรขึ้นช่วยด้วย 그녀는 도움을 요청하고 โก้ทำไม ไอ้โก้อะ 꼬는 죽어버렸죠. 비명소리를 듣고 뚱과 수엔이 오는데 เกิดอะไรขึ้น โก้โดนนักโทษฆ่าตายแล้ว 그런데 이때 들리는 TV 방송. 아까 전 탈옥수는 도망치다가 건물에 떨어져 죽었던 것, 그리고 เท่ากับว่านักเรียน3คนที่โดนทำร้ายใครได้รับบาดเจ็บแล้วถูกไหมคะ 학교에 있는 학생은 아무도 죽지 않았습니다. เธอยังไม่ตายเหรอ ฉันเป็นหอบอะ 여학생은 단순히 천식 발작으로 기절했던 것이었죠. แล้วถ้าอย่างนั้นใครกันหน้าที่เป็นคนฆ่าโก้ 수엔이 질투 때문에 죽였거나 빡친 선생 뚠이 죽였거나 자신을 밖으로 밀어 화가 난 깨우가 죽였겠죠. ยังไงก็อย่าลืมคิดล่ะ ว่าจะทำยังไงกับศพโก้ไปกันเถอะค่ะน้องแตง ไปหามือถือเมื่อคืนพี่ดวง พี่นันโนเห็นมือถือมันหล่นลงไปในซอกต้องใช้มือเด็กถึงจะหยิบได้ 난노는 땅을 데리고 핸드폰을 꺼내려고 하는데 น้องแตงหยิบให้หน่อยสิคะมือถือเครื่องสำคัญน่ะ มันสำคัญยังไงเหรอคะ 난노가 핸드폰을 꺼내려는 이유는 มันเป็นมือถือที่บันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้อง มันจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้สอบสวนเรื่องการตายของโก้รวมถึงคนที่ปล่อยให้คนอื่นตาย 땅은 핸드폰을 เป็นไง 꺼내지 않습니다. ไม่ได้ค่ะพี่นาโนหนูหยิบไม่ถึง เชื่อไม่ทิ้งแถวเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ฝากมาให้ค่ะ เป็นครีมทามือ 선생에게 선물을 주는 학생. สวัสดีค่ะคุณครู 그리고 이곳에 난노가 전학 옵니다. 특이하게 이 학교에서는 가장 인기 많은 선생님을 뽑는 제도를 하고 있습니다. 학생들의 투표로 결정되죠. สำหรับคุณครูที่ได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นในปีนี้มีสิ่งที่พิเศษขึ้นมา 수업과 관련 없는 질문을 하는 학생. ค่ายอาสาที่เชียงรายเป็นไงครับ สนุกดี อากาศดีมากเลยแหละ 삐임 선생은 아주 친절하게 대답해주고 진도는 거의 나가지 않습니다. 그리고 대부분 학생들은 딴짓을 하죠. 잡담만 하고 수업은 끝납니다. เปิดหนังสือไปหน้า 39 แล้วดูข้อ 바로 다음 시간 아움이 오는데 ค่ายอาสาที่เชียงรายเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม 1 นั่นไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียน 바로 컷해버리죠. ฟิสิกส์ไม่เรียนทำไมวะ ครูคิดว่าเธอกำลังดูถูกวิชาฟิสิกส์อยู่นะ เตาปฏิกรณ์ของฟุกุชิมะหรือเชอร์โนบิล 참 선생 같아 보이지만 아움의 평가는 최하위죠. เพราะคุณเป็นคนหัวแข็งแบบนี้ไง แต่ดิฉันคิดว่าเรากำลังเดินมาผิดทางนะคะผอ 하지만 교장은 아움의 의견을 받아들이지 않습니다. ผมเข้าใจนะแต่โลกมันเปลี่ยนไปมากแล้วนะ 그리고 아움에게는 다른 문제도 있었죠. แล้วสามีคุณ ว่าเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับดิฉันอีก พวกเราสองแม่ลูกสบายดีค่ะ 이혼했던 아움. 그와 이혼한 이유는 ผมก็เสียใจเหมือนกันนะครับ เรื่องพี่เจตสามีครูไม่น่าแต่อนาคตตัวเองไปทำนักศึกษาท้องเลย บอกครูแมนว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของดิฉันค่ะ 주변 시선과 전 남편 때문인지 아움의 신경은 갈수록 날카로워지죠. ครูอ้ำเป็นอะไรหรือเปล่าคะนันโนเห็นครูอ้ำไม่สบาย ก็เลยเอายามาให้ พอดีนันโนเห็นครูอ้ำคุย ฉัน กับ คิดว่านี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนะ
ครูอ้ำพูดเรื่องอะไรอะคะ 난노만 아움을 위로해줍니다. 그리고 공감해주죠. เธอไม่มีธุระอะไรแล้ว ก็ไปได้เลยนะ 학생과의 불륜으로 아들과 부인을 버리고 간 아움의 전 남편. ต้องไปอยู่ด้วย 집에 돌아온 아움. 그런데 아들의 객관식 문제 보기를 모두 지워버리고 แล้วทำไมเราต้องทำแบบนี้นะ เพราะเราต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง 아움도 제정신이 아닌 것 같습니다. แม่ไม่อยากให้อะตอมโตขึ้นไปแล้วทำตัวเหมือนผู้ใหญ่บางคนที่ทำตัวไร้การศึกษา แม่จะไม่ยอมให้อะตอมเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหม 아들과 단 둘이 밥을 먹는데 แม่ครับอะตอมคิดถึงพ่ออะตอมคิดถึงพ่อ 개 급발진해버리죠. อย่าพูดถึงมันอีกเข้าใจไหม อยากไปอยู่กับมันมากนักใช่ไหม 거의 고문 수준. 다음날 아움은 출근을 하는데 เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ 학생들이 단체로 받은 문자는 아움의 전 남편에 관한 기사였죠. 다시 멘붕에 빠지고 교장은 바로 아움에게 쉬라고 합니다. 학생들에게 평판도 나빠졌고 학교에 악영향을 줄 거라고 생각하기 때문. 하지만 ไม่ค่ะ ดิฉันจะไม่หยุดสอนเพราะความผิดที่ดิฉันไม่ได้ทำ 교육열 때문인지 아니면 집착 때문인지 모르겠습니다. คือถ้าดิฉันได้เป็นรองผอเนี่ย โรงเรียนของเราอาจจะไม่เหมาะกับวิธีการที่มันสุดโต่ง 심지어 아움은 자신이 원했던 교감 승진 자리도 인기 많은 다른 선생에게 뺏기게 되죠. ผมอยากรบกวนหมดแล้ว 혼자 있는 아움에게 다시 찾아간 난노. ครูอ้ำเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ครูมีงานต้องท 하지만 난노는 아움의 마음을 알아준다고 하는데 ครูอ้ำได้เป็นรองผอ โรงเรียนนี้จะต้องดียิ่งขึ้นไปอีกแน่ๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว 난노가 나가자마자 멘붕하고 그녀가 본 것은 바로 전 남편과 학생. 아움은 전 남편을 찌르는데 그녀가 찌른 건 사실 학생이었죠. ก็พ่อชินน่ะเขาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของโรงเรียนเรานะ 교장이 학부모를 잘 설득해서 고소는 당하지 않았지만 일을 하기는 어려워 보입니다. 분위기 좋은 선생의 반을 보는 아움. ครูอ้ำคะอย่าเพิ่งยอมแพ้สิคะ ถ้าครูอ้ำไม่ทำอะไร โรงเรียนเนี้ยก็จะเน่าเฟะไปเรื่อย 난노는 끝까지 포기하지 말라고 그녀를 부추기죠. ๆ ครูอ้ำต้องพยายามให้มากกว่านี้นะคะ 좋은 선생이 되겠다는 아움의 꿈은 산산이 부서집니다. จะไปไหนต้องไปอยู่ด้วยผมไม่อยากอยู่กับแม่ 그리고 진실은 그녀는 아들을 죽여버렸죠. ำแม่รักหนูมากนะลูก 미쳐버린 것입니다. 아움은 학교에 도착하고 คุณมาทำอะไรที่นี่ 총을 난사해버리죠. ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ช่วยให้ครูคิดได้ 나머지 총알 한 발을 건네주고 นี่คือแผนปฏิรูปการศึกษาของครูอ้ำอย่างนั้นเหรอคะ หรือบางทีครูอ้ำจะเป็นคนที่แค่ผิดหวังกับชีวิตตัวเอง แล้วก็โทษระบบ โทษคนอื่น ฉันเป็นคนดี 학생들의 아름다움으로 순위를 매기는 학교에 전학 온 난노. นันโนะนะคะ หญิง10จ้าค่ะครู เธอเป็นหัวหน้าห้อง เธอต้องดูแลเพื่อนด้วยนะ 잉은 전학 온 난노를 도와주기로 하는데 นี่หน้าเธอไปโดนอะไรมาเหรอ อ๋อ ใบไม้บาดอะไม่เป็นไรหรอก 난노가 이뻐 경기하는 잉. อาคารเลิศฟ้า พวกเราเรียกว่าตึกท็อป 10 이 학교에서는 특이하게 외모 10위 안에 드는 학생들은 탑10 학월에 이용하게 해줬고 ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้า
ก็จะมีการอัปเดตแบบ real time ก็มีแอปพลิเคชันเอาไว้เช็คอันดับกันได้ตลอด แล้วหญิงอยู่อันดับที่เท่าไหร่อะ 잉은 탑 10이죠. ทุกคนถึงเรียกหญิงว่าองค์หญิง10นายโนอยากลองเข้าไปไหม 잉은 특별히 탑 10 권한으로 난노를 탑 10 타워에 초대해줍니다. เป็นไง สวยไหม สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่าน ขอให้มีความพยายามที่จะเพื่อที่จะได้เป็นดาวจรัสแสงอันภาคภูมิดวงอย่าลืมนะคะว่า ความงามและคุณค่าแห่งความ ไปกินข้าวกัน 아주 비싼 밥을 먹는 난노와 잉. 난노는 초콜릿을 먹는데 ช็อกโกแลตมันมี trans fat นะ 난노는 한 입 권하고 ลองคำหนึ่งก็ได้ 잉이 초콜릿을 먹을 때 촌프가 탑 10 타워에 들어옵니다. วันนี้เธอมากับใครเหรอ 몰래 들어왔죠. อยากกินเหรอ ฉันให้ 자신의 먹을 것을 나눠주는데 เข้ามาที่นี่ไม่ได้นะคะ 바로 끌려가 버립니다. น่าสงสารชมพู่จังเลยนะ หน้าแบนจมูกบี้แบบนั้น 동정하면서 은근히 촌프를 까내리죠. คงไม่มีทางได้มาใช้ชีวิตที่นี่หรอก น่าจะมาแล้วนะ เดี๋ยวหญิงจะพานายโนไปเจอดาวจรัสแสงตัวจริง 이 학교에서 가장 이쁜 탑 1은 까데. หญิงไม่อยากเป็นที่หนึ่งของดาวจรัสแสงบ้างหรอนาโนว่าหญิงก็สวยไม่แพ้เกรดเลยนะ จะบ้าเหรอ 말로는 아니라고 하지만 잉도 탑 1이 되기를 간절히 원하고 있습니다. ความจริง เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเธอไม่ลองเช็คอันดับตัวเองดูบ้างล่ะ 놀랍게도 난노의 순위는 11위. เอง 잉은 불안함을 느끼죠. 자신을 제치면 더 이상 탑 10 타워를 이용하지 못하기 때문 다음날 코에 여드름이 생겼고 ลดลงมาอยู่ที่อันดับ 11 ค่ะ 바로 반영돼서 순위가 떨어지고 맙니다. ดีใจด้วยนะน้องหญิงลังอันดับ 10 มานานแล้ว ไม่ยอมขึ้นไปไหนสักที 난노는 오히려 잉을 위로해주죠. มันก็แค่ชั่วคราวแหละ 자신의 인기는 일시적이라고 해줍니다. 그런데 여드름 난 이유는 ช่วงนี้ฉันต้องไปกินของหวานมาแน่ๆเลย 난노가 준 초콜릿 때문. 일단 표정 관리를 하고 방거 탑 10 타워에 가는데 ชื่อของเธอไม่อยู่ในอันดับท็อป 10 ไม่ทราบว่ามากับใคร มากับนาโนเองค่ะ 입국컷 당할 뻔한 잉을 난노는 보내주려고 하지만 หญิงออกไปกินข้างนอกดีกว่า แล้วพรุ่งเนี้ยมาทานกับนาโนที่นี่นะ 호의를 거절하고 잉은 일반동으로 가죠. ordinary people 이곳의 시설은 열악 그 자체. 심지어 꿈까지 꾸죠. 비극은 여기서 끝나지 않습니다. ขอแสดงความเสียใจลดลงมาอยู่ที่อันดับ 21 점점 탑 10과 거리가 멀어지고 화장품을 사러 온 잉. สวัสดีองค์หญิง มาทำอะไรอ่ะ หญิงช่วยนาโนเลือกหน่อยสิ 잉은 도망치듯 나오고 องค์หญิง 난노는 촌부에게 귓속말을 하죠. 그리고 이틀 뒤 สิวหายแล้ว 다시 탑 10으로 올라온 잉. 피하던 전과 다르게 친구들한테 인사하고 นั่นเธอจะทำอะไรอ่ะ ฉันเวียนหัวนิดหน่อย ก็เลยจะมานั่งชิงช้าน่ะ นี่เธอตกข่าวอะไรไปหรือเปล่า 그런데 ขอแสดงความเสียใจอันดับคุณ 11위로 순위가 내려갔죠. ขอเชิญออกไปจากบริเวณนี้ด้วยค่ะ แต่หญิงเข้ามากับนาโนนะคะ นั่งด้วยกันไหม องค์หญิง 11 잉은 그네를 밀어주고 난노는 팁을 알려주죠. ถ้าเราสวยขึ้นไม่ได้ เราก็แค่ทำให้คนอื่นสวยน้อยลงไง 고민에 빠진 잉. มันแรงไปหรือเปล่าหญิง 점점 더 세게 밀고 นาโน 난노를 담궈버리자 เข้ามาอยู่ใน top 10 바로 순위가 오르죠. ขอบใจนะนาโน 한편 나머지 탑 순위의 여자들은 잉이 없다고 생각하고 뒷담을 하는데 잉은 팩을 하고 뒤에서 전부 듣고 있습니다. แต่จะว่าไปก็สงสารหญิงเหมือนกันนะแกอยู่อันดับที่ 10 มาตั้ง 5 ปีแล้วอะ แต่อย่าไปว่าเขาเลยแก ต้องแก้ที่แม่ 패드립까지. 개빡돈 잉. แม่มึงสิ 한 명 한 명 제끼기로 결심하죠. 자신보다 높은 순위에 있는 여학생들을 전부 못생기게 해서 순위를 2위까지 높이는 데 성공합니다. ทำอะไรอ่ะ นาโนตกใจหมดเลย ใกล้การประกาศผลดาวจรัสแสงแล้วนี่ ยังไงหญิงก็ต้องระวังตัวไว้บ้าง 1위까지 제껴버린 잉.
올해 1위 샤이닝스타 발표할 때가 와서 탑10 타워에 가는데 난노밖에 없습니다. เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง มาตรฐานความงามของโรงเรียนอะมันตกลงไปมาก ขนาดนันโนะหน้าแบบเนี้ยยังกลับมาได้ที่ 3 เลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ 잉은 모르는 척하지만 이미 그녀가 한 짓을 모두 알고 있는 난노. นี่เธอจะมาแย่งที่ 1 กับฉันเหรอแนนโนะ มันไม่สำคัญสำหรับนันโนะหรอกนะ ไอ้รางวัลดาวจรัสแสงอะไรเนี่ย แต่ว่ามันสำคัญสำหรับคนแบบพวกเธอ 학교에는 아직 한 사람이 더 남아있죠. 바로 전 1위. แกแน่ใจเหรอ ความสวย มันไม่คงทนหรอกนะเกดที่ 10 อย่างแกเหรอ 두 사람은 싸우기 시작하고 잉이 1위가 됩니다. 이대로라면 잉이 샤이닝스타가 되겠죠. เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับทุกท่านนะคะแสงประจำปีนี้ได้แก่ 얼굴을 상하긴 했지만 잉이 가장 유력 후보. 순위에도 없는 전혀 모르는 여학생이 1위를 차지합니다. ตำแหน่งดาวจรัสแสงประจำปีนี้ 1위는 바로 춘뿌. 성형을 해버렸죠. 졸업식 날 축하하며 타임캡슐에 자신들의 추억을 묻는 학생들. 시간은 흘러 동창의 날이 왔죠. 수년이 지났는데도 아직까지 친해 보이는 동창들. เฮ้ยน้อง ค่ะ นี่ชอบเด็กเหรอ งานคุณมั้ง 동창 중에는 학생 때부터 연애를 해서 결혼까지 한 탑과 퐁이 있죠. นี่เป็นยังไง ดูด้วยเราเนี่ยได้สละอาชีพ AE มาดูแลกัปตันทัพตลอด 24 ชั่วโมง อิจฉาน้ำตาไหลเลย พอเราหดแห่ง6ทัพ ช้ากันอีกเลยไม่ทัน 그런데 이상한 건 동창 수가 30명인지 31명인지 헷갈린다는 것이죠. ชื่ออะไรจ๊ะ พี่ก็ลองคิดดูดีๆสิคะ 뭔가 낯이 익습니다. ตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดที่เราฝัง 이상한 느낌은 뒤로 한 채 과거 묻었던 타임캡슐을 가져와서 열어보기로 하는데 กุญแจดอกนี้ กูใช้เวลาเก็บอย่างดีแม่งมีสนิม 녹슬어서 직접 부수기로 하죠. ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ ที่ทำให้เราได้ยืนจุดนี้ด้วยกัน 순조로운 것 같습니다. นี่ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นของใครเชิญทับกับฟองขึ้นมาอ่านจดหมายรักให้พวกเราฟัง 탑과 퐁은 연애 편지를 읽으려고 하는데 เหมือนจะคอแห้งนะ น้องๆ ขอเครื่องดื่ม 난노가 주는 술을 마시고 คุณนะคะ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งฟองไปไหน 로맨틱해 보이지만 둘이 동창회에 오는 길에는 เรากลับบ้านก่อนก็ได้นะ เราไม่อยากให้เพื่อนๆเจอในสภาพแบบนี้ 겉으로 잘 보이려고 동창회에 참석하는 것. ฟองเป็นผู้หญิงอะฟองมีเซนส์อะไรบางอย่าง ถ้าไปทำอะไรเหรอ ทับก็อยากให้จับได้คาหนังคาเขาก็แล้วกัน 심지어 퐁은 약을 먹고 있었죠. 친구 앞에서 좋은 척하는 것입니다. 다음으로 타임캡슐에 발견된 핸드폰. อันนี้ของใครครับ ใครยังไม่ได้บ้าง ใครของใครมีใครไม่ได้อีกไหม 하지만 주인은 찾을 수 없었죠. พวกเราแม่งมี 31 คนไม่ใช่ 30 คนเว้ย 다시 학생은 31명이었다고 하는데 มี 31 คนจริงๆ เชื่อแต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าใคร แนนที่เข้ามาตอนม .4 อ่ะ แล้วก็อยู่กับเราไม่ถึงเทอมอ่ะ ก็แนโนโรคจิตไง 바로 전학온 사이코가 31번째 학생인 난노였습니다. สวัสดีค่ะ 난노는 학기 중간에 들어와서 친구가 별로 없었죠. 남자친구 하루 종일 통화만 했기 때문에 쉽게 학생들은 접근하기 어려워했습니다. 그녀에게 말을 걸어준 건 แนโนวันนี้ไปกินไอติมด้วยกันไหม 퐁이었죠. 하지만 คงไม่ได้อ่ะนันโนมีนัดแล้ว คราวหน้าก็ได้ วัดคราวหน้าพาแฟนมาด้วยก็ได้นะ จ้ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวกันนะ 난노의 남자친구는 보지 못하죠. 발렌타인데이가 다가오고 퐁은 남자친구 탑에게 선물을 받는데 เฮ้ยปี้วาเลนไทน์จากอิจฉาแกอยากได้บ้าง 그런데 โอ้โห 난노는 남자친구에게 훨씬 더 큰 꽃다발을 받죠. 하지만 이번에도 직접 오진 않습니다. เขาแค่ไม่ค่อยมีเวลา ไว้ว่างๆแนโนพามาเจอเพื่อนๆบ้างสิ นันโนจะลองดูแล้วกันนะ เพราะว่ากุหลาบสวยจังเลยเนาะ 심지어 난노는 เฮ้ย เอาไปดิ 퐁에게 장미를 주죠. 하지만 이후에도 난노의 남자친구는 볼 수 없었고 พี่แทนมาไม่ได้อีกแล้วเหรอ
นันโนขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ คนอะไรมันจะผิดนัดกันถึงชาติขนาดนี้ 모두 난노의 남자친구 딴을 수상하게 여기고 난노가 화장실을 간 사이 그녀 핸드폰을 훔쳐보는데 ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ 연락처에는 딴이 없었죠. โทรออกก็ไม่มี ไปกินไอติมกันไหม ถึงพี่แทนจะไม่ว่าง แต่นันโนว่างนะ เอ้า พี่แทน 난노가 미쳤다는 소문이 퍼지게 됩니다. 그리고 난노는 완전히 혼자가 됐고 학생들은 난노를 괴롭히기 시작했죠. 그리고 어느 날 엉망이 된 난노. 이후 난노를 본 사람은 없었습니다. ต่อวะแล้วนี่มีใครติดต่อนันโนะได้บ้างปะวะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ 한번 핸드폰을 확인해 보려고 하는데 เฮ้ย 역시 내구성의 노키아 아직도 작동됩니다. 동시에 전화가 걸려오고 สวัสดีทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่า นันโนะเองนันโนะไง 소름 끼치는 난노의 영상. แนนโน จำนันโนได้แล้วเหรอ 난노는 태연하게 คิดถึงกันใช่ไหมล่ะ 인사합니다. ใช่นันโนะจริงๆใช่ไหม 그리고 그녀는 반 친구들의 비밀을 모두 알고 있죠. ทุกคนรู้หรือเปล่า นอกจากเม้งจะเป็นตากล้องแล้วเนี่ยเขายังเป็นดาราอีกด้วยนะ 맹의 비밀은 ไอ้เม้งไอ้โรคจิต ก็ต้องลดการใช้สเตียรอยด์ลงหน่อยนะ 또 다른 보디빌더 친구는 스테로이드 중독자. แกมก็แค่อีบ้านั่นแหละ แรงไปเป้าเบล 난노에게 따지는 벨은 가짜 화장품을 팔아서 고소당해 사업을 접었죠. อีนี่มันโรคจิต แย่งมือถือมันมาก็หมดเรื่อง 핸드폰을 뺏으려고 하는데 ถ้าทุกคนรู้ความลับของกันและกัน และไม่มีใครพูดอะไรออกไป 이미 비밀이 발설된 사람들은 지금 멈춘다면 나머지가 자신들의 비밀을 폭로하게 된다 생각하고 서로의 비밀을 공유해 입을 다물자고 하죠. นิสัยชอบความรุนแรงเนี่ย เป็นตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ ไม่น่าล่ะ เมียถึงจะฟ้องหย่า 역시 난노도 폭로를 멈출 생각이 없습니다. ฉันจะย้ายออกไปอยู่กับแม่และฉันก็จะเอาลูกไปด้วยโอ้ไม่อยากหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ ฟองเป็นโรคซึมเศร้านี่นา แล้ววันนี้กินยาแล้วหรือยังจ๊ะ 퐁의 우울증은 훨씬 심각했죠. โชว์ให้เห็นแขนซ้ายสวย 손목을 보려고 하지만 탑이 막아섰는데 ๆ โรแมนติกจังเลย ใช่ไหมคะพี่แทน 퐁의 남자친구 탑이 바로 학생 때 난노와 연락하던 딴이었습니다. 꽃다발을 준 것도 그였죠. เงียบทำไมล่ะคะ พี่แทนไม่อยากคุยกับนันโนแล้วเหรอ 진실은 학생 때로 돌아갑니다. พี่แทนมาไม่ได้อีกแล้วเหรอ 난노가 화장실 갔을 때 핸드폰을 훔쳐본 퐁. 퐁은 전화번호부에 있는 딴에게 전화를 거는데 ได้อะอยู่กับเพื่อนวิทย์มันนะ 딴은 전화를 받았었고 แค่นี้ฟองก็เริ่มสงสัยทับแล้วอะ 퐁은 난노의 남친 딴이 바로 자신의 남친 탑이라는 걸 알았었죠. ก็ฟังอยู่พร้อมๆกัน ถ้าไม่ใช่แล้วจะเป็นเสียงหมาที่ไหนแกเงียบสักทีได้ไหมวะ 퐁은 탑과의 이별이 아니라 ฉันจะทำให้มันยิ่งกว่าตาย 난노를 괴롭히기로 맘먹습니다. ก็ไปปล่อยข่าว ว่านันโนคุยกับความว่างเปล่า คิดว่านันโนไม่รู้เหรอ เรื่องของเรามันก็จบไปตั้งนานแล้วอะเธอจะต้องการอะไรอีก 학교에 소문이 퍼지자 탑은 연락을 끊었지만 จนกระทั่งวันหนึ่ง 다시 문자가 옵니다. 하지만 약속 장소에는 아무도 없었고 퐁이 탑의 핸드폰으로 문자를 보낸 것이었죠. 그리고 난노를 갭했고 뒤늦게 탑이 왔지만 하지만 탑은 도망치죠. ทำไมอะฟอง ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยฮะ เขาตายขึ้นมาจะทำยังไง ทับทนต่อไปไม่ไหวแล้วฟอง 퐁의 극단적인 방법 때문에 헤어지자고 하는데 ครับ ฟอง 퐁은 칼로 자해를 해버리죠. อย่าทิ้งฟองนะ 그 후 퐁은 계속 자해를 해서 탑과 연애를 이어갔고 แต่ที่ฟองได้อยู่กับพี่แทนจนถึงทุกวันนี้เนี่ย มันก็เป็นเพราะว่านันโนอยากจะให้เป็น 탑은 죄책감을 느끼기 싫어 퐁과 결혼까지 했지만 เหมือนกับที่พี่บอกพราวไง 탑은 또 바람을 피고 있었죠. แล้วพราวก็เป็นแอร์ ก็เป็นนักบิน นี่มันจัดฉากกันชัด
바로 개판이 돼버리고 탑은 오히려 퐁을 말리죠. นี่ไม่ทำอย่างนี้มีคนอื่นนะฮะโอเคไหมค่อยลุกนะ 퐁은 거침없이 술을 마시고 또 마십니다. 그리고 칼을 휘두르죠. 칼을 맞은 탑은 퐁을 밀치는데 อย่ารุนแรงกับฟองแบบนั้นสิ 그녀는 임신했었죠. ฟองไม่ได้บอกเหรอ ฟองก็ท้องมาได้3 เดือนกว่าๆแล้ว ฟองยุ่งกับฟอง 퐁과 탑의 관계는 작살났지만 이들은 난노에게 더 심한 짓을 했었습니다. การมองหาใครสักคนไม่เป็นเป้าประจำมันคงเป็นความบันเทิงชีวิตของพวกเธอ และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเธอ 마지막으로 이들의 우정을 테스트하려고 하는 난노. คำถามคือทุกคนกินอะไรเข้าไปมากกว่า 이들의 마신 술에는 독이 들었었고 พวกเธอก็จะตายกันหมด 난노의 말을 듣자마자 전부 쓰러지기 시작합니다. 난노는 마지막 기회를 주죠. ยาถอนพิษก็ดันมีอยู่แค่เข็มเดียว 해독제를 던져버리고 1인분의 해독제를 뺏기 위해 싸우기 시작하죠. 하지만 개무시하고 해독제를 얻기 위해 서로 죽이기 시작합니다. 해독제를 얻은 차이. 하지만 바로 담궈버리죠. 모두 차이를 담그고 그의 피를 먹으려고 합니다. วิธีนี้มันได้ผลเหรอวะกูไม่แน่ใจอ่ะแต่ก็ต้องลองวะ 모두 차이의 피를 먹는데 ขอโทษจริงๆทุกคน 사실 นันโนะไม่ได้วางยาใครซะหน่อย 독을 탄 건 거짓말이었죠. อีแนโนะมึงทำงี้ทำไมวะ 이제 난노를 담궈버리려고 하는데 ได้ข่าวไว้ที่ทำร้ายกัน พวกเธอทำกันเองทั้งนั้นเลยนะนันโนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย 과거와 비슷하게 이번에 난노를 죽이려고 하죠. 한 명 한 명 쓰러지기 시작합니다. นันโนะก็ไม่ได้วางยาพวกเธอหรอก 난노는 술에 독을 타지 않았고 반대로 주사기에 있는 것이 해독제가 아니라 독이었죠. นี่ แต่การจบการศึกษาอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดอย่างที่คิดมันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น 다음날 아침 모두 멀쩡히 일어나고 เมื่อคืนฝันร้ายว่ะเหมือนจริงชิบหายเลย 하지만 단순히 악몽이 아니라는 걸 알게 됩니다. 다시 동창회를 하지 않겠죠. คราวหน้านันโนะอาจจะย้ายไปเป็นเด็กใหม่โรงเรียนคุณก็ได้ เตรียมตัวให้ดีแล้วเจอกัน